ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านที่ลามาตูเอลนะอันนี้เป็นบรรยากาศเมืองที่นี่นะฮะอันนี้บ้านผู้หญิงหรือเปล่าหน้าต่างมีหัวใจหมดเลยอ๋อมีกระต่ายอ่ะพี่อันไหนอ่ะยูโรนี่ไงคะลาปังอ๋อลาปังแปลว่ากระต่ายนะภาษาฝรั่งเศสวรรณคำนะก็คือยัดไส้ฟาซี่ยัดไส้อ๋อลาปังกระต่ายยัดไส้ไม่กล้ากินอ่ะตับเป็ดไงคะโฟกรานะอ๋อกระต่ายยัดไส้โฟกราแล้วก็มีเห็ดทัฟเฟิลนะ41 ยูโรนะโอ้โหคนฝรั่งเศสก็จะมีความเชื่อคล้ายๆบ้านเราเหมือนกันนะนี่ก็เป็นบ่อน้ำที่เขาไว้ซักผ้าเมื่อสมัยก่อนนะฮะนี่นะเขาก็มีเหมือนรูปโชว์ว่าแต่ก่อนเนี่ยเขามาซักผ้ากันประมาณนี้นะเป็นชุมชนบนเขานะฮะแล้วก็เขาก็จะโยนเหรียญลงไปสถานที่ก็จะเป็นสถานที่โบราณนะโอ้ยเราก็นึกว่าเล็กนะไม่เล็กนะเนี่ยอันนี้จะมีออฟฟิศเป็นออฟฟิศท่องเที่ยวของที่นี่ด้วยอ๋อนี่ต้นละไหนต้นคือต้นนี้เหรอโอ้เดี๋ยวต้องถ่ายไว้ให้ป้าดูนี่เป็นร้านไอติมนะสีตองมะนาวช็อกโกแลตวานิลาเหมือนช็อกโกแลตชิพป่ะนี่สีสตรอเบอรี่ทุกคนสีแบบโหเชอร์เบตมาก3ก็คือลูกเดียวถ้า2ลูกก็ 4.5 แล้วก็เอ็กเพรสโซ่ดับเบิลช็อต 3.7 ถูกต้องติปที่นี่เหมือนทางอเมริกาไหมพี่ไม่เหมือนไม่เหมือนนะที่นี่อเมริกาเขาจะแบบเป็นติปอยู่ในบินกับราคาไปเลยแต่ที่ฝรั่งเศสนี้ไม่มีค่ะที่อเมริกานี่เป็นบังคับใช่ปะกฎหมายบังคับบังคับติปสำหรับคนที่มาฝรั่งเศสก็คือถ้าเวลาเราซื้อของก็คือราคาไหนก็คือราคานั้นเมื่อกี้พี่ออมเขาก็เจอคนไทยเนี่ยพี่ออมก็ทักไปแหละเขาก็ไม่ทักกลับแต่ทรงดูเหมือนแบบเขาไฮกว่าอย่ามาทักเราอะไรเงี้ยมันฟีลประมาณนั้นก็มีนะไม่ใช่ว่าคนไทยทุกคนที่จะทักกันนะก็มีดูแบบเรามันก็ก่อยไปทักอะไรเขาใครว่าใครว่าเราดูดีกว่านั่งอย่างงี้นั่งอย่างงี้นั่งอย่างงี้หน้าตาเราสวยกว่าใช่ไหมเราทักหมดเราเฟรนลี่อันนี้คือแผนที่เมืองที่นี่ก็ยังมีนี่นะร้านอาหารลาตัสโซบิเซียนเหมือนอารมณ์แบบเป็นแบบเขาเรียกอะไรเหมือนเมืองเก่าสมัยก่อนก็จะมีของขายนะฮะลด 50% ด้วยเมื่อกี้เรายังไม่เห็นอย่างนี้เลยใช่อันนี้สวยดีนะนี่ดูนะจากประตูทางเข้าแล้วเข้าไงวะนี่ประตูทางเข้าเขาก็ทำเป็นเข้าไม่ได้นะแต่เขาไปเข้าอีกทางหนึ่งนี่เขาเข้าอีกทางหนึ่งปิดซะเลยคือไม่ชอบประตู2 บานใช่ไหมก็แปลกดีนี่ก็จะเป็นวิวเดินตามตอกซอกซอยนะก็จะคล้ายๆกับที่เซนต์เป้นะอันนี้มีพิซซ่าแต่พิซซ่าก็พิซซ่าท้องถิ่นป่ะพี่แต่เป็นร้านอาหารนะดูราคาสิป้ายชื่อร้านพิซซ่าแต่ไม่มีพิซซ่าขายค่ะชื่อร้านป้ายร้านเป็นพิซซ่าแต่ยังไม่เจอเมนูพิซซ่านะเจอแต่พวกสลัดใช่ไหมมันมีนุชปัดก็คือพวกเส้นสปาเกตตี้เป็นสปาเกตตี้ใช่ค่ะมีน้ำอีเวียนก็คาโบนาร่าปิสตูมันร้านพิซซ่าแต่ไม่มีที่เราเห็นราคาใช้ได้อยู่เห็นแล้วน้ำเอเวียนนี่7.90 ค่ะโค้กกระป๋องดีกว่าโซดาพวกใช่โค้กกระป๋อง5 ยูโรนะ 4.9 ทีก็4 ยูโรเอาเรื่องแพงไม่ได้ถูกนะจ๊ะแค่น้ำผสมเซิร์ฟก็2 เหรียญแล้วค่ะเบียร์กระป๋องเล็กๆก็490รู้สึกไหมว่าประเทศฝรั่งเศสนี้เขาอนุรักษ์ให้เราดื่มแอลกอฮอล์นะเบียร์ถูกกว่าเบียร์แอลกอฮอล์ถูกกว่าน้ำบางทีผมก็กินเบียร์ราคาเท่ากันก็เวลาพี่เข้าตามไหนขับตามอะไรพี่เคยสั่งอยากกินโคคาโคล่าเหนื่อยมาก2 ปีที่แล้ว9 ยูโรพี่จากเลย9เลยเหรอสมัยนั้นไวน์แก้วละ6ปีนี้เขาขึ้นราคาจากไวน์แก้วละ6เป็นแก้วละ7น้ำกลายเป็นน้ำเปล่าน้ำเปรี้ยโคคาโคล่าเป็น10 เหรียญ12 เหรียญไปแล้วโอเคพี่เราชอบแบบการดีไซน์แบบนี้ดูเฟี้ยวจังอันนี้ดูกันศาสตร์ที่นี่นะ ขอเรียกว่ากันศาสตร์แล้วกันนะมันคือหลังคาเล็กๆทุกคนดูดิมันก็เอากระเบื้องมาต่อว่ะแต่ถามว่าถ้าฝนสาดมันกันไหมมันไม่กันหรอกแค่นั้นนะดูประตูดีไซน์แบบไม่เท่ากันนั่นเลยเหมือนพวกในหนังเลยเนาะในหนังฮอบบิท
เฮ้ยนี่เขาขึ้นไปไหนกัน ขึ้นไปดูไหมอ๋อโรงงานผลิตสบู่ ใช่สบู่อ่ะไป บู่ดู นมแกะ สบู่นมแกะ ใช่ค่ะ ว้าอ่า ทุกอย่างจะเป็นธรรมชาตินี่ค่ะ อ๋อเป็นธรรมชาติ ใช่เขาไปถ่ายได้คิดว่านะ อาจจะถ่าย เขาจะเรียกว่าตอมเปลือกตอมก็เหมือนวัดไง ตอนแรกผมนึกว่าวัด ใช่เขาตั้งชื่อเป็นเทมโพไง ด้านในก็เป็นผลิตภัณฑ์สบู่นะผมอาจจะส่องคร่าวๆนะ เรายิ่งเดินเราเหมือนเรายิ่งเขาวงกตนะตอนเนี้ย ใช่เห็นไหมรู้สึก ลัดเลาะกันไปนะพี่นะ มุมนี้เป็นต้นไม้ ถนนนี่ความรัก มืดดึกอย่างเงี้ยคนมาพลอดรักกันไงคะ เนี่ยมันเป็นมุมที่แบบผมว่า ถ้าผมสมัยรุ่น ผมก็จะมองว่าตรงเนี้ยมันคือที่แบบที่กงเหล้าอ่ะ เนี่ยก็เลยตั้งผมก็เดานะเขาถึงเรียกว่าเหมือนเป็นแห่งความรัก เพราะมันมีการฝนได้ไงเพราะแต่ละบ้านสังเกตว่าแต่ละบ้านอ่ะ ถ้าปาร์ตี้ก็คือต้องปาร์ตี้ในบ้านใช่ไหมเขาไม่มีพื้นที่หน้าบ้านกันเลยดูดิบ้านมันก็เล็กๆนะเพราะดูทรงบ้านก็เล็กๆแต่เมื่อกี้เขาแปะว่าเป็นถนนแห่งความรักผมก็เลยเดานะอันนี้ผมเลยเดาว่าทำไมตรงนี้ก็ถึงเรียกว่าถนนแห่งความรักซึ่งมันมีสั้นๆนิดเดียวพอผมดูแล้วมันเป็นทำเลที่สามารถมาปาร์ตี้มาอะไรกันตรงนี้ได้ถ้าเป็นบ้านเราก็เนี่ยตั้งกงนั่งเล่นกีตาร์แต่นี่คือเป็นน้ำกินหรือน้ำใช้เนี่ยพี่ดื่มได้น้ำดื่มอีกก็ยังมีจุดพวกถังขยะส่วนรวมให้เนาะทุกคนดูมันดิ สุดยอดสมัยก่อนขึ้นอย่างนี้เหรอเฮ้ยเดี๋ยวให้ดูอุ้ยคือหนุ่มมาแปลกมันคือหน้าต่างแหละแต่มันก็เป็นทางที่แบบเวลาหนุ่มมาแอบจีบสาวไงตรงมุมนี้ถ่ายรูปสวยนะบอกให้แต่เขากั้นโซ่นะแต่แปลกดีอันนี้แปลกดีแต่ทางขึ้นเมื่อกี้นี่คือแบบ Amazing นะไม่ใช่มีตรงนู้นอย่างเดียวนะนี่ทุกคนตรงนี้ก็มีนะนี่เป็นทางขึ้นหินก็คือพื้นที่อาจจะแคบแหละนี่ทุกคนคือบันไดแถวนี้เป็นไง Amazing ไหมหูแต่ทางเมื่อกี้เล็กมากแล้วก็สามารถเลี้ยวไปอีกทางได้นะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูจุดชมวิวกันเลยคนก็ไม่ได้น้อยนะคนก็มาอยู่นะมากันเรื่อยๆนะเห็นสนามบอลนะด้านล่างก็เป็นสนามบอลไร่องุ่นวิวก็จะเป็นทรงนี้แหละเมื่อกี้เราก็เลาะเขาขึ้นมานะที่เราต้องปิดไลท์ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะลงเขานะสัญญาณมันก็จะไม่มีนะแต่ยังไงถ้าคนไหนมาไม่ทันก็เดี๋ยวผมจะสรุปลงในคลิปอีกทีนะครับเนี่ยก็เป็นหมู่บ้านเหมือนผมสรุปก็มันไม่ใช่เกาะนะแต่มันอยู่บนภูเขาแต่ฟิลในการเดินมันเป็นเชิงอนุรักษ์คล้ายๆเหมือนเกาะเกร็ดนะฮะคล้ายๆเหมือนเกาะเกร็ดก็จะเดินไปแล้วมีความรู้